ตำนานพระตำหนักคำหยาดให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและอนุชนรุ่นหลังได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของพระตำหนักคำหยาดแห่งนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานแสดงแสงสีเสียงตำนานพระตำหนักคำหยาดและขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับผมก็เป็นดาราด้วยตอนนี้ผู้นำชนวนของเรานะคะพร้อมแล้วด้วยนะคะนั่นก็คือคุณบิวณัฐพลนั่นเองนะคะที่จะเป็นนักแสดงนะคะนักแสดงนำนะคะใน3 2 1